สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งฟีเจอร์สำคัญบน ProxCenter สำหรับ Proxmox VE ที่ช่วยให้การบริหารระบบเป็นเรื่องง่ายขึ้นแบบอัตโนมัติในระบบ Virtualization ขนาดใหญ่หนึ่งในปัญหาที่เจอบ่อยคือโหลดไม่สมดุลระหว่างแต่ละโหนดบางโหนดใช้งาน CPU และ RAM สูงมากจนเสี่ยงต่อการโอเวอร์โหลดในขณะที่บางโหนดกลับแทบไม่ได้ใช้งานเลยและถ้ายังใช้วิธีย้าย VM แบบแมนนวลก็ทั้งเสียเวลาและมีโอกาสเกิด Human Error ได้ ProxCenter จึงมีฟีเจอร์ระดับ Enterprise ที่เรียกว่า Distributed Resource Scheduler หรือ DRS DRS จะวิเคราะห์การใช้งาน CPU และ RAM ของทุกโหนดแบบ Real Time เมื่อพบว่าโหลดเริ่มไม่สมดุลระบบจะทำการ Live Migration ย้าย VM ไปยังโหนดที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติช่วยให้ใช้ Resource ได้คุ้มค่ามากขึ้นลดปัญหา Overload และเพิ่มความเสถียรของระบบโดยรวมต่อไปเราจะพาไปดูวิธีตั้งค่าพร้อมเดโมของ DRS แบบ Step by Step ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ